คือวิถีชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปมากเลยนะคะพลอยก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้ความเร็วคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไม่ได้แปลว่าคุณแบบว่าตัวใหญ่มีเงินทุนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะคือความเร็วนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาแชร์ให้ฟังในเรื่องของความเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการทำธุรกิจนะคะว่ามันสำคัญกับธุรกิจยังไงแล้วก็จะทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยมีความเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรกิจการต่างๆใดๆได้นะคะสำหรับเรื่องความเร็วเนี่ยพลอยจะบอกเลยว่ามันเพิ่งมาในยุคหลังๆนี้เนาะในการทำธุรกิจในยุคหลังๆนะคะตอนที่พลอยเริ่มทำธุรกิจแรกๆเนาะที่เป็นออนไลน์พลอยก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของความเร็วขนาดนี้นะคะแต่ว่าเหมือนผู้คนเนาะเริ่มได้รับการเทรนและได้รับการใช้ชีวิตที่ทุกอย่างมันรวดเร็วทันใจนะคะเช่นแบบว่าอยากสั่งอาหารเนาะเมื่อก่อนคือแบบต้องคิดแล้วว่าจะไปทานที่ไหนนะคะต้องแต่งตัวเนาะต้องแบบขับรถออกไปนะคะต้องแบบว่าไปที่ร้านนี้รอสั่งอาหารรอคนเดี๋ยวนี้คือแบบยังไงคะสั่งกดในมือถือแล้วก็ทำอะไรรออยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ได้อาหารมาแล้วบางทีเนี่ยเร็วกว่าแบบเราออกไปมากๆเลยจริงๆนะคะแล้วก็สามารถแบบทานอาหารที่บ้านได้แบบอยู่ในบรรยากาศที่แบบเราชอบได้นะคะอันนี้คือแบบมันเปลี่ยนชีวิตของคนในยุคนี้ไปเลยอ่ะคือการที่มีมือถือเข้ามานะคะมันทำให้ทุกคนสามารถอยากได้อะไรได้ค่อนข้างจะทันทีพลอยขอใช้คำนี้เลยนะในยุคพลอยไม่สามารถใช้คำนี้นะคะว่าแทบจะทันทีเลยนะคะแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยคือทุกคนอยากได้อะไรแล้วแบบจะได้อะค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นเด็กที่เกิดขึ้นมาในเจนใหม่ๆนี้นะคะที่เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการใช้มือถือใช้ออนไลน์ทุกอย่างมันจะรวดเร็วมากเขาอยากรู้อะไรคือมันไม่ต้องไปห้องสมุดหรือว่าไม่ต้องไปถามครูคือเซิร์ชในมือถือเขามีเครื่องมือที่จะเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างอะค่ะอยู่แล้วเลยเนาะคือวิถีชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปมากเลยนะคะพลอยก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้ความเร็วคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไม่ได้แปลว่าคุณแบบว่าตัวใหญ่มีเงินทุนเยอะหรืออะไรเงี้ยตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะคือความเร็วนะคะเพราะว่าการที่เราจะทำยังไงก็ได้เนี่ยให้เราสามารถตอบสนองกับลูกค้ากับความต้องการในตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วเหมือนกันเนาะรวดเร็วมากๆเลยนะคะให้ทันเนาะให้ทันจังหวะทันเวลาทุกอย่างเลยนะคะสิ่งที่สำคัญตรงนั้นก็คือความเร็วค่ะคือพลอยจะบอกให้เลยนะว่าอารมณ์ในการรอนะคะมีผลกับการตัดสินใจซื้อสินค้าของลูกค้ามากๆเลยนะคะเช่นสมมุติว่าเราสั่งซื้อออนไลน์ไปอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการคุยกับแม่ค้านะคะว่าแบบอันนี้มีสีนี้ไหมอันนี้มีขนาดนี้ไหมอันนี้มีอะไรเงี้ยถ้าแม่ค้าไม่ตอบสักประมาณเอาจริงๆนะพลอยว่าตอนเนี้ย 5-10 นาทีอะลูกค้าก็เปลี่ยนเจ้าแล้วนะคะลูกค้าเขาก็ไปร้านอื่นแล้วที่แบบเขาสามารถถามแล้วก็มีคนตอบได้ตลอดเวลาอย่างพลอยเนี่ยบางร้านถึงพลอยอยากจะได้ของมากจริงๆนะพลอยแบบถึงขั้นโทรไปเลยนะคะว่าแบบว่ามีอันนี้ไหมสมมติบางอย่างที่มันเป็นของที่เราแบบต้องรีบใช้นะคะมีอันนี้ไหมคือแบบว่าเป็นยังไงบ้างคะแบบมีคนตอบไลน์ตลอดไหมคะคือเราต้องการข้อมูลในตอนนั้นเนาะทันทีเพื่อที่เราจะสามารถไปทำอย่างอื่นต่อได้นะคะพลอยก็เลยจะบอกว่าเรื่องความเร็วเนี่ยมันมีผลกับการตัดสินใจมากๆเลยเราอาจจะเสียลูกค้าไปไม่ใช่เพราะของเราไม่ดีหรือว่าของเราราคาถูกหรือแพงนะคะแต่คือด้วยความเร็วเนี่ยมันทำให้การที่เขาพร้อมลูกค้าพร้อมมีกำลังมีเวลาในตอนนั้นเท่านั้นที่เขาจะสั่งซื้อของเขาไม่สามารถซื้อของของเราได้นะคะเขาก็จะเปลี่ยนไปซื้อของที่เจ้าอื่นเนาะคือพลอยเลยจะบอกทุกคนว่าเจ้าของธุรกิจแล้วก็คนทำธุรกิจต่างๆนะคะควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความเร็วในการตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากๆเลยนะคะอันนี้คือข้อที่1นะแล้วก็พลอยจะบอกว่าเรื่องความเร็วมันยังมีผลกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในองค์กรด้วยนะคะคือขององค์กรของพลอยเนี่ยมันเป็นองค์กรระดับเล็กใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เรามีมากๆเลยเนี่ยคือความคล่องตัวในการจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขอะไรใดๆนะคะมันเร็วมากพลอยสามารถสื่อสารถึงแบบทุกคนได้สามารถทำให้ทุกอย่างมันไปได้รวดเร็วสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือว่าเราต้องแก้ไขอะไรบางอย่างให้ลูกค้าหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะมันจำเป็นมากๆที่ทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบการทำงานแบบว่าสมัยก่อนหรือว่าแบบราช
การนะคะที่แบบว่าต้องผ่าน process นี้ process นี้ process นี้เพื่อที่จะได้รับคำตอบเพื่อที่จะอนุมัติว่าทำหรือไม่ทำหรืออาจจะต้องมาแก้ไขอีกอันนี้คือมันเสียเวลามากเลยนะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งของพอยตอนนี้โหพอยทำอะไรได้หลายอย่างมากจัดการอะไรได้หลายอย่างมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่ต้องไปรอคำตอบของใครบางคนพอยว่าโครงสร้างขององค์กรนั้นมีปัญหาแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ตอบสนองมันไม่ตรงกับความต้องการของสังคมแล้วก็ลูกค้าในยุคนี้เนาะคืออาจจะต้องแก้ไขโครงสร้างของบริษัทใหม่นะคะว่าทำยังไงเพื่อให้สามารถตัดสินใจหรือว่าจัดการดำเนินการอะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อที่จะทำให้บริษัทของเราพัฒนาต่อไปได้ในเวลาอันสั้นนะคะเพราะว่าเพื่อจะบอกเลยว่าอันนี้คีย์เวิร์ดสำคัญเลยสำหรับตอนนี้นะคะคือ time is money นะคะคือเวลาคือเงินเนาะทุกเวลาที่เสียไปนะคะคือเงินทั้งหมดเราสามารถสร้างเราสามารถแก้ไขปรับปรุงอะไรได้ในหน่วยเวลานี้เลยนะคะพอยก็เลยจะบอกว่าอย่าคิดว่าการลงทุนมันคือการลงเงินการลงแรงอย่างเดียวเวลาคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะอย่างแบบว่าเจ้าของซาร่าอย่างเงี้ยเขาพอยเคยอ่านบทความของเขานะคะคือของเขาจะเป็น fast fashion ใช่ไหมคะสิ่งที่สำคัญของเขาคือเรื่องความเร็วเขาทำยังไงก็ได้เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่เป็นแฟชั่นที่มันเร็วที่สุดนะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนสต็อกของเขาได้รวดเร็วที่สุดอันนั้นคือคีย์สำคัญที่ทำให้เขาsuccess ได้ถึงตอนนี้เลยนะ success อย่างยิ่งใหญ่มากๆด้วยนะคะพอยก็เลยจะบอกว่าเรื่องความเร็วมันเป็นอะไรที่มันสำคัญตอนนี้ทุกคนที่มาดูพอยตอนนี้นะคะต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะว่าเรื่องความเร็วกับเรื่องเวลาจัดการเวลาคือพอยค่อนข้างได้เรื่องการตรงต่อเวลานะคะมาเป็นแบบนิสัยของพอยอยู่แล้วเลยคือเดดไลน์คือเดดไลน์พอยจะสร้างเดดไลน์ให้ตัวเองตลอดว่ามันต้องเวลานี้เนาะเพื่อที่พอยจะสามารถจัดการอะไรต่อไปได้เพราะว่าตอนที่พอยอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยทุกคนเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลามากๆเลยนะคะว่าเวลานี้ต้องเป็นเวลานี้ต้องตรงต่อเวลานะคะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าเสียเวลาจากการที่ต้องมารอเราเนาะเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่พอยให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือเป็นการขัดเกลาพอยมาตั้งนานแล้วแหละเนาะอันนี้พอยก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะแต่ว่าพอยจะบอกว่าเร็วแล้วเราจะต้องไม่ error เยอะไม่มีความผิดพลาดเยอะนะคะก็คือเรื่องของความแม่นยำคือมันมาด้วยกันนะคะคือเรื่องของความเร็วแล้วก็ความแม่นยำนะคะแม่นยำคือมันเกิดขึ้นจากการที่เราฝึกซ้ำๆตัดสินใจถูกต้องซ้ำๆตัดสินใจอย่างรวดเร็วและถูกต้องซ้ำๆนะคะเพื่อที่จะฝึกความเฉียบความแม่นยำของเราว่าในสถานการณ์แบบนี้เราจะต้องประเมินผลทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจลงไปคือพอยค่ะต้องการข้อมูลบางอย่างซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูล 100% แต่ว่าอย่างน้อยที่ต้องมีให้พอยตัดสินใจเลยคือ 60-70% พอยจะต้องตัดสินใจตอนนั้นเลยนะคะแล้วก็พอยฝึกแบบนี้มาหลายครั้งต่อหลายครั้งมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้งานที่มันออกมาสามารถดำเนินต่อไปได้แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องได้รับข้อมูลถึง 100% ถึงจะตัดสินใจนะคะถ้าเกิดว่ารับข้อมูลถึง 100% ตอนนั้นมันช้าไปแล้วไม่ได้แปลว่าเรารอข้อมูล 100% แล้วมันไม่ดีนะอันนั้นคือดีมากๆนะคะแต่พอยจะบอกว่าถ้าในสถานการณ์บางอย่างที่เราต้องเทรดว่าจะตัดสินใจตอนนี้เลยโดยที่เรามีข้อมูลประมาณ 60-70% กับเราต้องรออีกแบบหลายหน่วยเวลาเพื่อที่จะได้ข้อมูลครบ 100% แล้วเราตัดสินใจถ้าเป็นพอยนะคะพอยจะตัดสินใจตั้งแต่พอยมี 60-70 หรือพอยเคยตัดสินใจโดยที่พอยมี 50 ด้วยซ้ำแต่ว่าเราใช้องค์ประกอบอื่นนะคะสัญชาตญาณสถานการณ์ในอนาคตอย่างเงี้ยมาทำให้เราตัดสินใจได้ในจังหวะนั้นนะคะคือพอยจะบอกว่าเรื่องของความแม่นยำในการตัดสินใจเป็นเรื่องที่ฝึกได้นะคะทุกคนต้องฝึกเนาะถ้าอยากจะจัดการอะไรหลายๆอย่างในชีวิตให้ดีนะคะหรือว่าเรื่องของธุรกิจด้วยทุกคนต้องฝึกตัดสินใจซ้ำๆคือของพอยค่ะบางวันที่มันแบบหนักหนาสาหัสมากๆในการทำธุรกิจของพอยนะคะบางวันพอยต้องตัดสินใจเรื่องที่มันสำคัญมากๆที่จะเปลี่ยนแปลง direction ขององค์กรหรือว่าธุรกิจตัวใหม่ๆนะคะแบบ 5-6 เรื่องใน1วันหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำมันเหมือนแบบเราจำเป็นต้องตัดสินใจในเวลานั้นเลยแล้วพอยจะต้องตัดสินใจเลยนะคะแต่พอยจะบอกว่าการตัดสินใจของพอยมันคือในช่วงเวลานั้นนะคือทุกอย่างที่พอยประเมินแล้วมาจากข้อมูลที่พอยได้รับทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจในเวลานั้นนะคะแต่พอยเคยอ่านบทความอันนึงนะคะที่เจ้าของธุรกิจที่เขาแบบมีการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจบ่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อเขาได้รับข้อมูลที่มันดีขึ้นข้อมูลอัปเดตขึ้นนะคะพอยก็เปลี่ยนการตัดสินใจนะคะคือไม่ได้แปลว่าเราจะต้องยึดกับการตัดสินใจเดิมของเราเพราะว่าทุกคนเข้าใจไหมคะว่าตอนที่เราได้รับข้อมูลมาในเวลานั้นมันคือช่วงเวลานั้นแต่ถ้ามันอัปเดตหรือมีอะไรที่มันเพิ่มหรือเป็นแฟกเตอร์สำคัญที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจนั้นทุกคนอย่าลังเลที่จะเปลี่ยนนะคะคืออย่าไปยึดกับของที่เราเคยตัดสินใจไปแล้วถ้าทำต่อไปเรื่อยๆมันจะทำให้เสียทั้งองค์กรอย่างเงี้ยพอยยอมเปลี่ยนการตัดสินใจนะคะแล้วก็ดำเนินการใหม่หมดเลยเพราะว่าเราจะรู้ว่าอนาคตมันจะดีขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าข้อมูลที่เราได้รับมาใหม่อย่างเงี้ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจของเรานะคะก็คือไม่อยากให้ทุกคนยึดแต่ถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจทุกคนต้องตัดสินใจนะคะไม่ใช่รออะไร
อะไรที่จะทำให้มันเกิดขึ้นหรืออะไรบางอย่างเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจปุ๊บมันจะไม่สามารถดำเนินการอะไรต่อไปได้เลยทุกอย่างมันจะหยุดชะงักนะคะคืออย่างน้อยเราควรมีอะไรที่ทำต่อไปได้บ้างเช่นสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องตัดสินใจหลักนะคะตอนนั้นเรายังทำไม่ได้แต่สมมุติถ้ามันมีสิ่งที่เราต้องตัดสินใจลองอันเนี้ยเขาอยากให้ทุกคนทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่มันถึงเวลาปุ๊บมันจะมาชนกันแล้วก็เราจะสามารถทำตัวตัดสินใจหลักของเราได้ดีขึ้นนะคะอย่างน้อยให้ทุกอย่างมันมีแบบ process ไปเพราะว่ามันเป็นเรื่อง2เรื่องเนอะคือความเร็วในการทำงานแล้วก็เรื่องของความแม่นยำนะคะสำหรับในคลิปนี้พอยแบบว่าแชร์เรื่องของตัวเองแล้วก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้เทคนิคนะคะที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ดีขึ้นแบบเต็มที่มากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับข้อมูลตรงนี้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะพอยก็จะดีใจมากๆเลยถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถนำไปใช้แล้วก็ไปปรับปรุงในงานของตัวเองได้แล้วมันมีประโยชน์กับงานของทุกคนนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะคลิปแบบนี้เนาะช่วยกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่ในเรื่องเทคนิคการทำธุรกิจอื่นๆในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย